เป็นไงบ้างแพรไปเรียนรู้ทุกอย่างไปเห็นมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นสินค้าเป็นโรงงานมั่นใจกันยังมั่นใจค่ะมั่นใจกลับไปใช้แน่นอนด้วยใช่ไหมใช่แล้วเป็นไงเริ่มอยากทำยังอยากทำอยากทำใช่ป่ะอยากลุยแล้วใช่ป่ะใช่โอเคแต่เดี๋ยวก่อนนะพี่อยากรู้นิดนึงว่าเอางี้ก่อนที่แพรจะไปทำเนี่ยพี่อยากมีคำถามจะถามแพรนิดนึงได้ค่ะสัก4 ข้อแล้วกันนะได้ค่ะอยากรู้มากว่าอันเนี้ยพี่ว่าอาจจะโอมอาจจะเคยถามแพรไปละค่ะแต่พี่อยากจะถามอีกรอบว่าแพรมันเป็นดีทำไมเอาจริงๆแล้วคือ ถ้าเกิดเป็นแบบคำถามแบบคำตอบสั้นๆเลยคืออยากลดหนี้คือชีวิตเราถ้าเกิดมันไม่มีหนี้อ่ะมันคงเป็นอะไรที่แบบโอเคอ่ะถูกไหมคือที่บ้านเราก็จะได้แบบเอ้ยอยู่สุขสบายขึ้นชีวิตดีขึ้นถ้าไม่มีหนี้นั่นก็คือเหตุผลหลักๆในการที่แพรทำอินดีมใช่ไหมใช่ค่ะแล้วอย่างเงี้ยแล้วงานที่แพรทำอยู่ปัจจุบันน่ะมันไม่ได้ตอบโจทย์ตรงนี้หรอมันไม่สามารถทำให้แพรแบบไม่มีหนี้ได้หรอใช่ค่ะก็คืองานที่แพรทำอยู่ปัจจุบันไม่ตอบโจทย์ถูกโอเคแล้วความรู้ความสามารถที่แพรมีในปัจจุบันตรงเนี้ยสามารถที่ตอบโจทย์ข้อแรกได้ไหมทำให้แพรแบบหมดหนี้ได้ไหมยังไม่มากพอค่ะมันต้องเรียนรู้เพิ่มต้องเรียนรู้เพิ่มใช่ไหมใช่โอเคแล้วถ้าต้องเรียนรู้เพิ่มเนี่ยพร้อมเรียนรู้ยังพร้อมมากพี่นะพร้อมลุยแล้วใช่ปะใช่ใช่แล้วเมื่อกี้แพรตอบคำถาม4 ข้อพี่ไปละค่ะคราวนี้พี่อยากจะแบบรู้ละเอียดนิดนึงอ่ะแพรเคยคิดไหมอย่างแบบเป้าหมายจริงๆที่แพรบอกว่าอยากปลดหนี้อะไรเงี้ยถ้าจะให้ลงละเอียดกันมาเลยอ่ะอยากจะปลดหนี้เมื่อไหร่มีหนี้อยู่แบบเท่าไหร่ที่มันต้องแบบมีเงินจำนวนเท่านี้มันถึงจะปลดได้ลองกำหนดระยะเวลาไหมว่าแบบภายในเท่านี้ได้ค่ะเป้าหมายของแพรเป็นยังไงพี่อยากรู้คือถ้ามองในมุมของแพรสำหรับแพรมองไว้ก็คือว่าหนี้ของแพรมันมีทั้งของครอบครัวก็คือสร้างบ้านให้แม่อันนี้คือก้อนหนึ่งละที่เราแบบเป็นหนี้เพื่ออนาคตใช่แล้วก็ปัจจุบันแพรก็มีบ้านที่กรุงเทพก็เป็นหนี้อีกก้อนหนึ่งซึ่งมันก็เป็นคือก้อนที่บ้านมันอาจจะไม่แบบมันหลักแสนแต่ว่าหนี้ที่กรุงเทพคือมันหลักล้านอยากจะกำหนดเพื่อให้หมดหนี้เมื่อไหร่อันเนี้ยคือคิดว่าน่าจะประมาณแบบ2 ปีอยากจะเอานี่ก็ไหนก่อนหรือแบบพร้อมกันเลย2 ปีคือต้องเป็นของที่แม่ก่อนเอาให้แม่ก่อนเอาให้แม่อยู่แบบอยู่สบายใจอยู่แบบบ้านฉันไม่มีหนี้แล้วค่ะแล้วหลังจากนั้นค่อยมาเป็นบ้านของเราโอเคก็คือ2 ปีนี้ให้แม่แล้วพอหลังจากนั้นก็คือต่อเนื่องเพื่อของเราแล้วของเราต้องกี่ปีอะของเราจริงๆแล้วถ้าเกิดถูกไหมใช่เพราะว่าถ้าเกิดคือจากที่ดูก่อนที่จะสมัครอินดีมอะดูมาเยอะเขาบอกว่าคนที่ทำจริงๆอะหลักล้านอะเขาทำแค่แบบปีนึงเขาก็ได้แล้วอะก็เลยกลับมามองที่ตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราเองเราก็มีแรงบันดาลใจที่จะทำมีจุดมุ่งมั่นที่จะทำและเราก็ทำเพื่อคนที่เรารักเราเลยมองว่าแบบ3 ปี 4 ปีมันไม่เกินนี้วะอะไรอย่างเงี้ยจากปกติแบบบ้านแพ้ใช่ไหม30 ปีขอแบบ4 ปีบ้านแม่บ้านเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสุดยอดเพราะฉะนั้นของแพรคือเป้าหมายแพรภายใน3-4 ปีนี้แพรต้องปลดหนี้ทั้งของแม่ของตัวเองถูกไหมค่ะได้แน่นอนทีนึงแล้วหลังจากนั้นทำไมพี่ถึงอยากถามหลังจากนั้นรู้ป่ะเพราะพี่บอกเลยว่าแบบบางคนนะมันมีเป้าหมายค่ะคนที่มีเป้าหมายอยู่แล้วเงี้ยพอบางทีบรรลุเป้าเสร็จแล้วแบบแล้วฉันจะไปตรงไหนต่อฉันจะไปยังไงมาจะงงใช่ไหมแพรเคยจินตนาการเคยแบบฝันไว้ไหมว่าแบบหลังจากที่แพรปลดหนี้เรียบร้อยแล้วทั้งของแม่ของตัวเอง 3-4 ปีเนี้ยผ่านไปแพรอยากจะมีชีวิตยังไงอยากจะแบบมีความฝันเห็นตัวเองไปอยู่ตรงจุดไหนยังไงถึงแบบมีความสุขจริงๆแล้วอ่ะคือถ้าหนี้แพรหมดแล้วคือแพรมีลูกถูกไหมหนี้แพรหมดแล้วอ่ะสิ่งที่แพรอยากจะได้ต่อจากหนี้หมดก็คือแพรต้องมีเงินเก็บไว้ให้ลูกพอมีเงินเก็บไว้ให้ลูกในระดับหนึ่งที่เขาแบบว่าเฮ้ยโตขึ้นมาสามารถดูแลตัวเองได้ละแพรอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่แพรอยากไปโดยที่ไม่ต้องมานั่งห่วงว่าเฮ้ยลูกจะอยู่ยังไงบ้านจะผ่อนยังไงอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะไปใช้ชีวิตแบบนั้นในประเทศหรือแบบนอกประเทศไปทั่วโลกได้หมดค่ะขอแค่มันเป็นเวลาของเราอ่ะเราอยากทำอะไรให้เราได้ทำวันนี้ถึงแบบถ้ามันจะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยตอนนี้แหละอย่ารอให้มันแก่กว่านี้แล้วเหนื่อยเลยตอนที่มันยังมีแรงอยู่แบบนี้ถูกไหมวันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าแพรล้มอ่ะแพรยังรู้สึกว่าเฮ้ยอายุแค่นี้เองอ่ะลุกเถอะมึงจะล้มอีกสัก10 ครั้งมึงก็มีแรงลุกถ้าเกิดแพรไปลุกแบบตอนที่แพร40อ่ะใครจะต้องมานั่งพยุงแพรจะลุกเองไหวไหมคือถ้ามันเป็นไปได้อ่ะทำเลยดีกว่าแพรเลยตัดสินใจที่จะทำอินดีมสุดยอดมากค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะพี่อยากให้แพรนะแบบยึดจุดนี้ไว้เลยอ่ะถ้าเกิดจุดเนี้ยที่เมื่อกี้แพรพูดนะแบบโคตรมีพลังเลยอ่ะยึดจุดนี้ไว้เลยในวันที่เราทำไปเรื่อยๆอ่ะ
แน่นอนมันอาจจะมีคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเราถูกป่ะคือถ้าเกิดคนเห็นด้วยทุกคนตลกอ่ะคือไม่มีทางที่แบบจะไปคุยกับใครแล้วทุกคนแบบเฮ้ยเอาแบบสุดยอดแพรคือไม่มีทางที่พูดไปเลยเพราะฉะนั้นระหว่างเส้นทางเนี่ยแพรก็จะเจอคนที่แบบเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ซึ่งตรงนั้นน่ะให้แพรจำไว้ว่านี่คือความฝันที่ยิ่งใหญ่ของแพรนี่คือเป้าหมายในชีวิตของแพรถ้าเกิดมีคนที่ไม่เห็นด้วยหรือเขาทำให้เราท้อใจอ่ะตรงนั้นมีคุณค่ามากพอที่จะทำให้เราล้มเลิกตรงนี้ไหมไม่มันจะเหมือนใช่มันจะเหมือนทุกๆครั้งที่เราที่แพรผ่านมาคือภาพมันชัดจนแบบเราเจอปัญหาอะไรอ่ะแน่นอนคือมันท้อไหมมันท้อแหละแต่มันถอยไม่ได้ไงข้างหลังมันไม่ได้อ่ะเราถอยปุ๊บมันไม่ใช่แค่เราอ่ะแต่มันคือครอบครัวของเราถ้าเราล้มเขาก็ล้มใช่เราต้องลุกใช่ไหมพยายามที่ให้ตัวเองล้มไม่ได้ไม่ว่าแพรจะทำงานประจำหรือหาอะไรเสริมก็ตามค่ะยอดได้แน่นอนขอบคุณค่ะ